สวัสดีค่ะคนหลายค่ะทุกคนเบิ่งมีแต่ทั่วจีนเลยค่ะนี่ก็ถ่ายคลิปนี่ก็สิกลับละค่ะเดินกลับเนาะค่ะคนรอรถทัวร์มารับนะคะนี่เป็นทางเดินกลับตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะคะทางขึ้นไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมขึ้นทั้งลิฟต์ด้วยค่ะสั้น6มาก็บ่เคยเห็นมันเปิดไฟเนาะค่ะมาเมื่อนี้ก็เลยตั้งใจว่าสิมาเก็บวิวมันเปิดไฟเนาะค่ะทุกคนแต่ก็สวยงามของเพิ่นอีหลีเนาะค่ะทางออกไปค่ะทางที่จะกลับแต่ก็อึดรถนะคะทุกคนขณะกลางวันนะไว้มาก็ยังหารถยากจ้ะต้องได้เรียกโบนนะคะรถเดินมามุมนี่ก่อนค่ะทุกคนตรงนี้เป็นที่รถวิ่งเขาต้องเบิ่งรถด้วยค่ะรถกำลังเข้ามากับมีมึงเนี่ยค่ะนี่ขึ้นไปทายสั้นข้างบนขึ้นมาแล้วเนาะค่ะแต่เขาทายกลางเว้นเนาะค่ะตอนเพิ่นยังบ่เปิดไฟรถทัวร์พึ่งมากับมีค่ะทุกคนโอ้หลายค่ะเพราะว่าส่วนมากเพิ่นจะมาช่วงเปิดไฟเนาะค่ะรถทัวร์1 คัน 2 คันคนเต็มรถเลยค่ะเสียงนกยูงด้วยค่ะอยากไล่โซดให้เบิ้งจังเลยที่จะเป็นสร้างค่ะทุกคนรูปสร้างปั้นเดี๋ยวจะพาเดินไปเบิ้งพาให้เบิ้งช่วงข้างหน้าเพิ่นเนาะค่ะขั้นกลับแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นองค์ล้อห้าค่ะทุกคน องค์ล้อห้าข้างนอกอาจจะเป็นองค์ล้อรัชกาลที่10เนาะค่ะในหลวงนี่ค่ะสร้างก็ถ่ายจากข้างบนสั้น6มาแหละเนาะค่ะเสียงรถจะกลับกับเมียข้างหลังรถคนหลายค่ะค่ะทุกคนทุกครั้งที่มาตะกอนจะมากลางเว้นเนาะค่ะ他不喜欢穿这种，不喜欢穿这种套的，我也喜欢。ตรงนี้เป็นหม่องซื้อตั๋วเด้อค่ะผู้ใดเข้ามาต้องไปซื้อตั๋วข้างในเนี่ยค่ะต่างประเทศบ่แน่ใจเนาะค่ะแต่คนไทย200ก็สิออกแล้วก็กลับเลยเนาะค่ะนกยูงสวยๆเดี๋ยวไปเก็บคลิปข้างนอกช่วงออกกันค่ะช่วงขากลับมานี่ค่ะออกมาแล้วค่ะข้างนอกอุ้ย นกยูงเสียงนกโยงดังก้องเลยค่ะทุกคนอยากไล่สดก็ไล่สดไม่ได้นี่เป็นข้างนอกเนาะค่ะทางกลับมีคนไงทุกคนขั้นเป็นจังคือเมื่อคืนกับฝนตกเนาะค่ะถ้าเป็นน้ำพุค่ะทุกคนแต่ก็ว่าติดกับถนนใหญ่เนาะค่ะติดกับถนนสุขุมวิทนี่ก็สิเดินกลับไปถามคนยามทางเขาว่ามีรถกลับบ่ฮ้อนก็ฮ้อนค่ะเมียกับเมียอยู่ด้วยค่ะทุกคนน้ำพุสวยมากเลย
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมโชคดีมีความสุขเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ